เขากับเชฟแอนเกมเมอร์นะครับก็วันนี้จะมาเล่นแผนที่ใหม่นะครับของ PUBG แผนที่ชื่อว่าไมลาม่านะครับน่าจะอ่านถูกนะครับก็เป็นทะเลทรายนะครับสำหรับคนที่แบบเบื่อการซุ่มเนี่ยก็ลองเล่นอันนี้ก็เต็มที่มากครับไปกันเลยอันนี้ก็เป็นแผนที่แบบโอ้โหโล่งๆเลยนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะเจอยังไงบ้างนะครับแต่แบบคนก็พูดกันว่าแผนที่เนี้ยจะค่อนข้างหลบไม่ได้เลยนะครับมาแล้วแผนที่ก็ใหญ่ยักษ์มากเราจะไปชุมมาเซล่านะครับตรงนี้หรือว่าเราจะลงตรงนี้ดีครับเปลี่ยนใจเดี๋ยวไปลงจุดใหญ่แล้วโดนลุมนะครับก็จะไปหลบในเหมือนจะเป็นโรงเรียนนะครับแต่เหมือนไม่แน่ใจไม่มีปืนให้เราเลยนะครับก็มีความสบายใจนะครับแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าใครจะซุ่มนะครับเพราะว่าไม่มีหญ้าให้หลบเลยตอนนี้เจอรถแล้วนะครับ
หือแผนที่นี่แบบมองไปทางไหนก็มีแต่ทะเลทรายนะครับโอ้โหเอ้ยโหวิบากมากครับทำไมมันเหมือนเดียวยากๆโอ้โหขอมาแบะพักกันนะครับหึลองเปิดเสียงหน่อยอาจเป็นเพราะว่าเป็นแผนที่ทะเลทรายนะครับทำให้คนไม่ค่อยออกมากลางแจ้งนะครับเพราะว่าเห็นกันอยู่ว่าถ้าเกิดเดินมาเนี่ยเสร็จแน่ครับเราไม่เจอใครเลยนะครับเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิลนี่ว่า
อุ้ยตกใจมีคนปาระเบิดนะครับเห็นแล้วครับมันก็เห็นเรานะครับรีบก้มเลยอุ้ยมันปาระเบิดเข้ามานะครับขอวิ่งก่อนเหรอครับตกใจมากไม่เคยเจอนะครับเป็นไหนแล้วเห็นแล้วครับโอ้โหตายเลยนะครับโอ้โหไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับวันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ดูต่อไปนะครับ